คุยกันดิ้งแดงกันตั้งแต่เช้านะครับสารพัดส่งที่หมอกันเชิญครับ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 รถยนต์ขบวนเข้าสู่วัด400 ได้พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัววันนี้ครับกระผมนาวาตรีเจษฎาตานลักษณ์ผู้บังคับกองพันสุดสนามได้นำสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติในยกมือขึ้นกล่าวข้าขอปฏิญาณว่าข้อหนึ่งข้าจะจงรักภักดีต่อชาติข้าจะยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นจริงและสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการศูนย์ไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลและเสนาธิการทหารเรือที่กรุณาให้เกียรติได้คัดเลือกผู้ที่สมควรได้รับการป้องกันชาติในทะเลดีเด่นจำนวน11 นายย่อมเพื่อเป็นแบบอย่างต่อไปในโอกาสกรุณาให้เกียรติมอบเข็มเชิดฉัตรให้แก่สมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลดีเด่นวิทยากรไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลดีเด่นโดยมี2นางสาวสิริ3 10นางนารีทวีสุขสมาชิกสสวชในทะเลเขตทัพเรือภาคที่ 1จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ผู้ที่ได้รับเข็มเชิดชูเกียรติวิทยากรไทยอาสาวิทยากรสสวชในทะเลเขตทัพเรือภาคที่ 1ของพี่น้องที่ได้กล่าวคำปฏิญาณเมื่อสักครู่และถึงในตากลพระองค์เจ้าอาภากรเกษีวงศ์ของแรงสำคัญของประเทศชาติในการบัตรและสำหรับผู้บังคับกองพันสนามของเราวันนี้คือท่านนาวาตรีเจษฎาตานทำหน้าที่ผู้บังคับกองพันสนามติดตามด้วยกองร้อยที่ 1นะครับที่ประกอบไปด้วยพี่น้องไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลเขตทัพเรือภาคที่ 1จากจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับสำหรับกองร้อยที่ 2ประกอบไปด้วยสมาชิกอาสาป้องกันชาติในทะเลเป็นโสดทุกคนเลยนะนี่เป็นเรือตรวจการของกองทัพเรือนะฮะหลังจากนั้นก็จะมีเรือของพี่น้องชาวประมงยาวมาอย่างต่อเนื่องสำหรับเรือที่ 1ครับนี่เป็นประเพณีของเลข 4เนี่ยพรพิรัตน์กามีเป็นเด็กนะครับเลข 5เดือนที่เป็นเลข 2เลข 3เลข 4ขอบคุณเลยเหล็กสมุนนะครับไม่ได้เขียนในเรือเหล็กสมุนผู้ที่รักษาหน้าตัดดีมากนะครับ
ผมดูหน่อยครับจะได้มีกำลังใจนะรูปต่อไปครับรูปต่อไปมาทีนำลงครับรูปนี้มันเร็วที่คนดูเกินรูปต่อไปหมายเลข17ครับเป็นเรือพอสิงห์ไทยนะยังคงอยู่หมู่เรือที่1นะครับมีทั้งหมด22ลำเรือที่เรือต่อครับ